เอ้าเฮ้ยปลาเยอะปลาหมกบาทสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ยมองของขาดเปิดว่าสิเผาตีนขาดเลยครับว่าสิบริตายถ้ำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยมอง12ก็เงียบมอง13ก็เงียบพวกเนี้ยพวกสิได้สอบมองนี่นะครับรุดเลยมัดไว้ก่อนสิได้นั่นแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเผาตีนขาดครับถือปลาน้ำอยู่มันหนักของข้างที่ดีเป็นปลากดตัวหนึ่งเลยครับยามกำลังสียามนะครับกับปลากดพ่อแม่พี่น้องในตัวใหญ่เติมอยู่ได้ยามให้มันเบิดอยู่ครับมันได้ดึงเอาทั้งกลางก่อนน้ำขาดครับงานเขาบ่อต่ำนะครับม่วงขาดเอาปลดเอาปลาไปนั่งครับสวมม่วงไปนั่งปรากฏใส่สวยๆนะครับอันนี้กดธรรมดาครับโมเมนต์กดข้างเป็นสีหางแดงเนาะเพิ่นถือป้าถือของเกือบขาดเพียกเผาไต่เขาอื่นเผาแล้วมันขาดผมดึงมันงัดกันก็หินนะครับปลาม่วงเจี๊ยดเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวสิยามไปเบิดด่างครับอันนี้เพราะว่าของผมดึงบ่ขึ้นหาอีกตัวหนึ่งก็มันขาดอย่างนี้ผมไม่พี่น้องใช่แล้วมึงนี่รุดนะโอ้ยผมว่าสอนไม่นะครับบ่ได้เอาอย่างนี้ต่อบ่ได้ครับเอายามบึงปากวะมึงเนี่ยพ่อมันขาดครับอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งส่วนหนึ่งอันนี้โอ้ขาดหนักครับหมายถึงกันอยู่มั้งมัดเอาเป็นอะไรมันได้ขาดวัดดวงกับมันนี่ขาดเลยม่วงเขาขายอยู่นอกครับพี่น้องอยู่ในร้านบริษัทนี่ขาดแต่มันขาดนี่เป็นเรื่องมันเกิดมากเพื่อขาดเท่ากับเดี๋ยวต้องต่อแล้วมันเอาตามใส่ม่วงขันโบขาดโบเอาลงมาใส่นะครับ
โอ้สาเนี่ยเด้อพ่อพี่น้องโอ้ยเอาแบบนี้เลยแล้วผมมักเดี๋ยวนี้จัดอย่างเดียวนี้ยามมันขึ้นนะครับใส่วันนี้แล้วจะมีประสบการณ์แน่นอนยามทั้งกลางทั้งขายางพวกเติมขึ้นใหม่เอ้าเฮ้ยปลาเยอะปลาหนักบาทเอ้ามองขาดผมมีปลาป่ะเห็ดปลาอยู่ครับนี่พี่น้องปลาหมักบานเอายามทั้งเบิดก่อนเพราะว่านี่
ปลาอยู่ครับโอ้ยมันขาดถือปลาวะปลาอย่างวะโปรจักสีปลานกเขาปลานกเขาเท่ๆเอาหิน3 แต้มเลยขาดก็ขาดนะขาดถือปลานะขาดถือปลาห่วยปวดเนี่ยมันได้ขาดถือออกข้างรัดได้ปะปลานกเขาดีพอดีครับมากตัวใหญ่ถือหม้อเจ็ดแต่เราถือแต่หม้อ4ผมวันนี้ก็สิล่วงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับเผื่อบ่ขาดเนาะ3 แต้มนะครับเอาขาดเพื่อถือเอาหม้อขาดได้3 แต้มสุดจุดปุดครับเห็น3 แต้มวันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเขาไปเบิ่งผลงานทั้งในครับหม้อขาดก็คือว่าสิบุได้ทายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยเราสรุปผลงานพ่อแม่พี่น้องบ่อต่ำน้ำมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับเอาดิโอ้ยปลาใส่สวยอยู่นะครับปรากฏปลาหมกบานปลานกเขาเหมือนว่าตัวนี้ไงนะครับปลานกเขาแต่เก่าเห็นถึงมอง4อันนี้ถึงมอง7เลยนะโอ้มันก็ดื้อแท้นี่ครับนกเขาครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับได้บ่หลายแต่โอ้ปรากฏนี่ใส่สวยดีครับปรากฏปลาหมกบานเอามันนี้มองขาดทักได้ครับให้มันขาดโหลดขันมันถือปลาเนาะเอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบอกว่า FC อยู่ไกลผู้สีคิดฮอดบ้านคิดฮอดจังหวัดมุกดาหารเบิ่ง2 งานทีมงานเท่าไหร่ครับนาวิเกอินดี้ครับทาง2 ทาง YouTube เนาะเอาเนื่องใดก็ฝากกดติดตามเขามารับชมคลิปบ่อตามเรื่อยๆครับอยู่ดีมีแห่งพ่อแม่พี่น้องขอบคุณครับสบายดี